ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งเมื่อหลาย10 ปีก่อนหมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อว่าบ้านดงสโหนหมู่บ้านดงสโหนนั้นมีชาวบ้านอาศัยอยู่หลายหลังคาเรือนและมีผู้ใหญ่บ้านที่มีชื่อว่าทองคอยดูแลความสงบเรียบร้อยของชาวบ้านผู้ใหญ่ทองเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดีและคอยดูแลชาวบ้านมาตลอดทั้งคอยประสานงานกับทางการในเรื่องต่างๆเพื่อให้ชาวบ้านได้รับประโยชน์สูงสุดผู้ใหญ่ทองอยู่ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแต่สมัยวัยหนุ่มจนแต่งงานและมีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าฤทธิ์เมื่อลูกชายอายุได้9 ขวบเขาก็ต้องสูญเสียเมียรักไปในเหตุการณ์ไฟไหม้หมู่บ้านผู้ใหญ่ทองนั้นรู้สึกเสียใจมากเพราะเขาดูแลชาวบ้านให้รอดปลอดภัยได้ทุกคนแต่ไม่สามารถช่วยเหลือเมียของตัวเองไว้ได้ความเสียใจนั้นทำให้เขาทุ่มเทเลี้ยงดูลูกชายคนเดียวด้วยความรักและพาลูกชายไปเรียนรู้วิชาต่างๆจากหลวงปู่ที่วัดในป่าลึกจนกระทั่งฤทธิ์เติบโตและกลับมาช่วยเขาดูแลหมู่บ้านและเมื่อถึงเวลาผลัดเปลี่ยนผู้ใหญ่บ้านฤทธิ์ก็ได้กลายเป็นผู้ใหญ่บ้านคนถัดมาเพราะชาวบ้านได้เห็นชอบให้เขาทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านต่อจากพ่อการได้ขึ้นเป็นผู้ใหญ่บ้านของฤทธิ์แม้จะเป็นที่ถูกใจของชาวบ้านส่วนใหญ่แต่ก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนที่ไม่พอใจนั่นก็คือครอบครัวของขอมนั้นเป็นชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับฤทธิ์และเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่ยังเด็กถ้ามองกันในเรื่องของฐานะครอบครัวฤทธิ์นั้นสู้ขอมไม่ได้เลยเพราะครอบครัวของขอมนั้นจัดได้ว่ามีฐานะร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้านดงสโหนแต่สิ่งที่ขอมสู้ฤทธิ์ไม่ได้นั่นก็คือการเป็นคนดีและมีใจรักในส่วนรวมเพราะฤทธิ์นั้นเป็นคนที่มีจิตใจดีจนเป็นที่ยอมรับของชาวบ้านการเป็นคนดีของฤทธิ์นั้นทำให้ขอมรู้สึกหมั่นไส้และไม่ชอบขี้หน้าและเมื่อเติบโตเข้าสู่วัยหนุ่มก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ขอมถึงขั้นเกลียดขี้หน้าฤทธิ์เลยก็ว่าได้นั่นก็คือเรื่องผู้หญิงเพราะทั้งสองคนหลงรักผู้หญิงคนเดียวกันผู้หญิงคนนั้นมีชื่อว่าพุทธซ้อนเธอเป็นผู้หญิงที่มีความงดงามทั้งกายและใจแต่ผู้ชายที่เธอมอบความรักให้ก็คือฤทธิ์แม้ขอมนั้นจะคอยพเนาพนอและเที่ยวไปหาที่บ้านอยู่บ่อยๆพร้อมของกำนันอีกมากมายแต่ก็ไม่ได้ทำให้พุทธซ้อนรู้สึกยินดีจนอยากจะเปลี่ยนใจไปรักเขาเลยขอมได้แต่เก็บความโกรธเคืองไว้ในใจจนกระทั่งถึงวันที่ฤทธิ์กับพุทธซ้อนแต่งงานกันนั่นยิ่งทำให้ขอมช้ำใจหนักและเขาก็ได้สัญญากับตัวเองว่าชาตินี้เขาจะทำให้ฤทธิ์นั้นอยู่อย่างไม่มีความสุขเมื่อได้แต่งงานกันแล้วฤทธิ์กับพุทธซ้อนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจนเวลาผ่านไปได้6 เดือนและในค่ำคืนหนึ่งนั้นได้มีโจรเข้ามาปล้นหมู่บ้านแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวทำให้ชาวบ้านตกใจตื่นกลัวและเกิดความสับสนโอลหม่านไปทั่วทั้งหมู่บ้านกว่าฤทธิ์กับพ่อและชาวบ้านจะช่วยกันไล่ยิงกลุ่มโจรนั้นให้ออกไปพ้นหมู่บ้านได้ก็ทำให้ชาวบ้านล้มเจ็บกันไปมากมายหลายคนรวมทั้งฤทธิ์ด้วยที่มีอาการค่อนข้างสาหัสเพราะเขานั้นขาหักจากการโดนม้าตัวหนึ่งของกลุ่มโจรวิ่งพุ่งเข้าใส่เนื่องจากในช่วงจังหวะนั้นเขาได้พยายามช่วยเหลือชาวบ้านคนหนึ่งให้ออกไปจากทิศทางที่ม้าตัวนั้นวิ่งเข้ามาเมื่อม้าวิ่งพุ่งเข้าใส่ทำให้ตัวเองที่วิ่งออกมาไม่ทันได้รับบาดเจ็บเมื่อพุทธซ้อนที่กำลังท้องโตได้รู้ว่าสามีได้รับบาดเจ็บเธอก็เสียใจมากและคอยดูแลรักษาขาของฤทธิ์ให้กลับมาเดินได้เหมือนเดิมพอรักษาแผลจนหายแล้วแต่ฤทธิ์ก็ยังคงเดินกระโผลกกระเพลกทำให้พุทธซ้อนได้แต่เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและชาวบ้านทุกคนก็คงรู้สึกไม่ต่างกับเธอคงมีแต่ขอมเท่านั้นที่คอยสมน้ำหน้าฤทธิ์ถึงแม้ฤทธิ์จะเดินได้ไม่เหมือนเดิมแต่ชาวบ้านก็ยังคงให้เขาทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านต่อไปหลังจากนั้นไม่นานพุทธซ้อนก็เกิดอาการเจ็บท้องเธอใกล้จะคลอดเต็มทีแล้วแต่ก็คลอดลูกออกมาไม่ได้แต่นอนร้องโอดโอยอยู่ในห้องกับหมอตำแยประจำหมู่บ้านได้พยายามทำคลอดให้แต่พุทธซ้อนก็ยังไม่มีแรงเบ่งฤทธิ์ที่เดินไปเดินมาอยู่หน้าห้องนั้นรู้สึกเป็นห่วงเมียมากเขาได้แต่ภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้เมียของเขานั้น
คลอดลูกออกมาด้วยความปลอดภัยฤทธิ์เดินไปมาด้วยใบหน้าเป็นกังวลและไม่นานนักภายในห้องก็เสียงเงียบไปฤทธิ์ที่กำลังเฝ้ามองประตูห้องอยู่เมื่อเห็นหมอตำแยเปิดประตูออกมาเขาก็ถลาเข้าไปเขย่าตัวหมอฤทธิ์ได้เอ่ยถามถึงเมียด้วยความร้อนรนใจแต่หมอตำแยได้แต่นิ่งเงียบและพยักหน้าให้เขาเข้าไปในห้องเมื่อเข้าไปในห้องเขาก็ถึงกับเข่าอ่อนเพราะพุทธซ้อนนั้นนอนจมกองเลือดแต่หน้าท้องยังนูนเด่นอยู่ชายหนุ่มแข้งขาสั่นไปหมดด้วยความตกใจเพราะสงสารเมียที่ต้องพบกับความเจ็บปวดแบบนี้ฤทธิ์ค่อยๆนั่งลงข้างๆพุทธซ้อนและจับมือที่เย็นเฉียบของเธอมากุมเอาไว้พุทธซ้อนที่ยังพอมีสติอยู่ได้หันหน้าที่ซีดเผือดมาหาเขาพร้อมกับฝืนยิ้มออกมาพี่ฤทธิ์ฉันขอโทษจริงๆเมื่อพุทธซ้อนพูดจบเธอก็ร้องไห้ออกมาและพยายามประคองตัวเองให้ลุกขึ้นนั่งเพื่อโอบกอดฤทธิ์เอาไว้ฤทธิ์นั้นรู้แล้วว่าพุทธซ้อนคงจะไม่รอดเขาได้แต่ขบกรามข่มกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ให้ไหลออกมาไม่เป็นไรพุทธซ้อนพี่ไม่โกรธเองเลยแต่พี่สงสารเองทำไมต้องเป็นแบบนี้สองผัวเมียโอบกอดกันแน่นและก่อนที่พุทธซ้อนจะสิ้นใจนั้นเธอได้กระซิบบอกบางอย่างให้สามีได้รู้พอฤทธิ์รู้ถึงสิ่งที่พุทธซ้อนอยากให้เขาทำนั้นเขาก็ถึงกับเบิกตาโพลงเพราะเขาไม่ได้อยากทำแบบนั้นเลยแต่พุทธซ้อนก็ยืนยันหนักแน่นให้เขาทำเธอคาดคั้นให้เขารับปากด้วยลมหายใจที่จวนเจียนจะหมดลงแล้วได้โปรดทำตามที่ฉันบอกนะพี่ฉันขอร้องฉันอยู่ดูแลพี่ไม่ได้แต่พี่ทำให้ลูกอยู่กับพี่ได้เมื่อพุทธซ้อนพูดจบเธอก็สิ้นใจในอ้อมกอดของฤทธิ์และฤทธิ์นั้นก็ได้กอดร่างไร้วิญญาณของเมียรักเอาไว้แนบอกน้ำตาของเขาไหลพรากเพราะไม่คิดเลยว่าพุทธซ้อนจะอายุสั้นถึงเพียงนี้เมื่อสงบสติอารมณ์ได้แล้วฤทธิ์ก็ค่อยๆวางร่างของเมียลงบนฟูกที่เต็มไปด้วยเลือดและเดินไปรวบรวมอุปกรณ์สำหรับปลุกเสกกุมารทองออกมาจากห้องนอนของเขาเมื่อเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยฤทธิ์ก็ได้เข้าไปอาบน้ำและเปลี่ยนเป็นนุ่งขาวห่มขาวมานั่งลงข้างๆศพของพุทธซ้อนเขาลูบไล้หน้าตาเมียรักด้วยความรักใคร่หลังจากนั้นก็หยิบมีดหมอออกมาและจรดปลายมีดที่คมกริบลงบนหน้าท้องนูนๆของพุทธซ้อนฤทธิ์ทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังจนกระทั่งเช้าเขาก็ทำพิธีการปลุกเสกกุมารทองตามที่ได้ร่ำเรียนมาจนสำเร็จคืนที่3หลังจากที่พุทธซ้อนตายจากไปฤทธิ์ได้เดินเข้าไปในป่าช้าด้านหลังหมู่บ้านเขาเดินไปที่หลุมฝังศพของเมียรักโดยไม่ได้สนใจเสียงหมาที่เห่าหอนอยู่ตลอดเวลาซึ่งแตกต่างจากคนของขอมที่แอบมองฤทธิ์อยู่ที่ใต้ต้นไม้ขอมนั้นยืนมองด้วยความสะใจที่ฤทธิ์ต้องสูญเสียเมียรักเพราะเขาคิดว่าถ้าในเมื่อเขาไม่ได้ครอบครองพุทธซ้อนฤทธิ์เองก็ไม่ควรจะได้ตัวเธอเหมือนกันเมื่อฤทธิ์ได้หัวใจของพุทธซ้อนไปและได้แต่งงานกันเขาก็ได้แต่สาปแช่งอยู่ทุกวันให้ทั้งคู่ต้องพลัดพรากจากกันแม้จะรู้สึกเสียใจอยู่บ้างที่พุทธซ้อนมาด่วนตายไปแบบนี้แต่ความสะใจที่มีให้กับฤทธิ์นั้นก็มีมากกว่าพี่ขอมกลับกันเถอะหมาหอนแบบนี้อีพุทธซ้อนก็ตายท้องกลมด้วยไม่ไหวแล้วนะนะอย่าพูดมากฤทธิ์นั้นรู้ดีอยู่แล้วว่ากลุ่มของขอมกำลังยืนซุ่มดูเขาแต่เขาก็ไม่ได้สนใจยังยืนมองหลุมศพของเมียด้วยความอาลัยและสุดแสนจะคิดถึงเมียรักจนกระทั่งมีเสียงฟ้าร้องดังและไม่นานฝนก็เริ่มตกลงมาฤทธิ์เลยหันหลังเดินกระเพลกออกจากที่นั่นไปเขาเดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็หันกลับไปมองที่หลุมศพของพุทธซ้อนอีกครั้งมาเถอะลูกกลับบ้านกับพ่อวันหลังค่อยมากันใหม่พ่อจะให้หนูจัดการไหมเสียงเล็กๆของเด็กน้อยถามผู้เป็นพ่อซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงจะได้ยินแต่เสียงของฤทธิ์เท่านั้น
และฤทธิ์ได้มองเห็นรูปร่างของกุมารทองตนนี้เขาได้แต่ยิ้มและส่ายหน้าเพราะเขารู้ว่าลูกต้องการจะจัดการกับคนที่แอบซุ่มดูอยู่แต่เขาเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยอยากจะมาแอบดูก็แอบดูไปไม่ได้ทำความเดือดร้อนอะไรและตอนนี้เขาก็ทำใจกับการจากไปของพุทธซ้อนได้แล้วยิ่งได้พูดคุยกับกุมารทองที่เป็นลูกชายของเขาและเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาก็ยิ่งทำให้ความโศกเศร้าของเขานั้นหายไปฤทธิ์เดินจูงมือกุมารทองออกจากป่าช้าซึ่งลักษณะการหันไปคุยกับใครบางคนกับท่าทางที่เหมือนจูงมือใครเดินออกไปด้วยทำให้ขอมและลูกน้องมองตามด้วยความงุนงงแต่ขอมนั้นก็คิดว่าฤทธิ์คงจะเศร้าจนเพี้ยนไปแล้วฤทธิ์นั้นมีวิชาอาคมที่ได้ไปร่ำเรียนมาจากหลวงปู่แต่เขาไม่ได้แสดงตนว่าเป็นคนมีความรู้ในเรื่องพวกนี้รวมทั้งเรื่องของกุมารทองที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเองก็ไม่มีใครรับรู้และด้วยเขาเป็นคนดีทำให้เขาได้สั่งสอนให้กุมารทองทำแต่ในสิ่งที่ดีเขาแนะนำให้กุมารทองช่วยดูแลหมู่บ้านดูแลชาวบ้านและหลายต่อหลายครั้งที่กุมารทองได้ช่วยผู้คนในหมู่บ้านให้ปลอดภัยทั้งในเรื่องของอุบัติเหตุและโจรผู้ร้ายที่ในระยะหลังมานั้นเริ่มมีโจรเข้ามาปล้นในหมู่บ้านอยู่บ่อยๆและฤทธิ์ก็เริ่มสงสัยว่าทำไมหมู่บ้านดงสโหนนั้นจึงได้มีโจรมาป้วนเปี้ยนอยู่ตลอดเมื่อเขาใช้ให้กุมารทองไปสืบดูก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เขาสงสัยนั้นเป็นความจริงหนูเห็นคนนั้นคนที่พ่อเรียกเขาว่าขอมยืนคุยอยู่กับกลุ่มโจรที่ท้ายทุ่งโน่นจ้ะหลังจากนั้นฤทธิ์ได้ให้กุมารทองไปสืบเรื่องราวของขอมและโจรกลุ่มนั้นอีกหลายครั้งจนได้รู้ว่าโจรที่เข้ามาปล้นหมู่บ้านเมื่อครั้งที่เขาได้รับบาดเจ็บจนขาหักนั้นก็มาได้เพราะขอมเป็นผู้ชักนำเข้ามาฤทธิ์รู้สึกโกรธเคืองที่ขอมไม่ทำตัวให้เป็นประโยชน์แล้วยังชักศึกเข้าบ้านแถมยังทำให้ชาวบ้านหลายคนต้องบาดเจ็บสาหัสเขาจึงเข้าไปหาขอมที่บ้านและตักเตือนด้วยความหวังดีแต่ขอมนั้นกลับโกรธแค้นและไล่เขาออกจากบ้านพร้อมกับตะโกนไล่หลังว่าให้ระวังตัวให้ดีอย่าคิดนะว่ามีของดีแล้วจะตายไม่ได้คำพูดที่ขอมตะโกนตามหลังมานั้นทำให้ฤทธิ์รู้สึกไม่สบายใจและเป็นห่วงกุมารทองเขารีบกลับบ้านไปและกำชับให้กุมารทองห้ามออกไปไหนเด็ดขาดจนหลายวันผ่านไปในคืนหนึ่งนั้นฤทธิ์ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของกุมารทองเขาตกใจตื่นและร้องเรียกหาลูกแต่ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับเขาพยายามรวบรวมสติและนั่งสมาธิเพื่อดูว่ากุมารทองอยู่ที่ไหนฤทธิ์ใช้เวทมนต์ทุกอย่างที่ร่ำเรียนมาเพื่อตามหากุมารทองให้เจอแต่เขาก็ไม่พบและไม่ได้ยินเสียงของกุมารทองเลยนับตั้งแต่คืนนั้นต่อมาไม่นานฤทธิ์ก็กลายเป็นคนเสื่องซึมและเขาเสียใจที่ทำให้กุมารทองต้องมีอันเป็นไปเขาไม่สามารถดูแลกุมารทองได้เหมือนกับที่เขาดูแลพุทธซ้อนไม่ได้ในทุกๆวันเขาจะเข้าไปในป่าช้าของหมู่บ้านและไปนั่งอยู่ข้างหลุมศพของพุทธซ้อนจนกระทั่งค่ำมืดถึงจะกลับออกมาเมื่อขอมนั้นเห็นฤทธิ์เปลี่ยนไปเพราะความเสียใจเขาเลยใช้เหตุผลนี้ปลุกระดมชาวบ้านให้ไล่ฤทธิ์ออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านและให้แต่งตั้งตัวเขาขึ้นเป็นแทนขอมสัญญากับชาวบ้านว่าจะดูแลรับใช้ชาวบ้านอย่างดีที่สุดอดีตผู้ใหญ่ทองที่อายุมากแล้วและไม่เคยเข้ามาก้าวก่ายในเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบของลูกชายแต่พอฤทธิ์นั้นมีแต่ความเสียใจจนทำให้ลืมหน้าที่ทุกอย่างเขาเลยจำเป็นต้องตักเตือนลูกชายเพื่อให้มีสติมากขึ้นเจ้าฤทธิ์เอ็งจงหยุดโศกเศร้าได้แล้วทิ้งเรื่องส่วนตัวให้หมดตอนนี้เจ้าต้องออกไปดูแลชาวบ้านก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเมื่อผู้เป็นพ่อได้กล่าวตักเตือนฤทธิ์และบอกกล่าวอีกหลายอย่างเขาก็เริ่มมีสติขึ้นมาและพยายามแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแต่ดูเหมือนชาวบ้านบางส่วนจะเอ็นเอียงไปทางฝั่งของขอมแล้วขอมนั้นรู้สึกกระหยิ่มยิ้มย่องและคิดว่าในครั้งนี้ตนจะต้องล้มฤทธิ์ได้อย่างแน่นอนและแผนการของเขาก็เกือบจะสำเร็จอยู่แล้วแต่ในคืนหนึ่งนั้น
ก็ได้มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้ไปเห็นเขานัดแนะพูดคุยอยู่กับกลุ่มโจรที่เข้ามาปล้นหมู่บ้านทำให้เขาถูกจับได้ว่าเป็นผู้นำโจรเข้ามาเมื่อความจริงถูกเปิดเผยขอมเลยต้องหนีหัวซุกหัวซุนออกจากหมู่บ้านและไม่กล้ากลับมาที่หมู่บ้านอีกเลยส่วนฤทธิ์นั้นได้แต่แปลกใจว่าทำไมจู่ๆชาวบ้านถึงได้ไปเห็นกลุ่มโจรอยู่กับขอมได้และในคืนนั้นเองเขาก็ได้รู้ความจริงว่าเป็นเพราะกุมารทองที่พาชาวบ้านกลุ่มนั้นไปพบกับขอมจริงๆแล้วกุมารทองยังไม่ได้ไปไหนและยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆกับฤทธิ์แต่ไม่สามารถปรากฏตัวให้เห็นได้กุมารทองจำเป็นต้องรักษาตัวเพราะถูกหัวหน้าโจรใช้คาถาอาคมเล่นงานจนเกือบแย่อยู่เหมือนกันช่วงระหว่างที่รักษาตัวเองอยู่นั้นกุมารทองเป็นห่วงพ่อและเป็นห่วงหมู่บ้านเมื่ออาการหายดีแล้วจึงคิดหาทางให้ชาวบ้านได้เห็นความชั่วช้าของขอมด้วยตัวเองและกุมารทองก็ทำสำเร็จเมื่อฤทธิ์นั้นได้เห็นว่ากุมารทองไม่เป็นอะไรเขาถึงกับร้องไห้ออกมาเพราะกุมารทองก็คือตัวแทนของพุทธซ้อนที่เขานั้นรักยิ่งกว่าชีวิตของตัวเองเสียอีกเหตุการณ์ในหมู่บ้านเริ่มเข้าสู่ความสงบและชาวบ้านก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมาจนกระทั่งฤทธิ์นั้นเริ่มแก่ตัวและรู้ตัวเองแล้วว่าไม่นานเขาคงต้องตายแต่เขานั้นเป็นห่วงกุมารทองแม้จะรู้ว่ากุมารทองนั้นเก่งกล้าสามารถขึ้นตามกาลเวลาแต่ด้วยความผูกพันระหว่างพ่อลูกในค่ำคืนหนึ่งนั้นเขาเรียกกุมารทองให้เข้ามาหาและบอกว่าจะปลดปล่อยให้กุมารทองนั้นได้ไปผุดไปเกิดหนูไม่เป็นไรหรอกจ้ะพ่อสิ้นพ่อแล้วหนูก็อยู่ได้ไม่ได้หรอกลูกพ่อรู้ตัวว่าอีกไม่นานพ่อก็อยู่กับเจ้าไม่ได้แล้วพ่อเป็นห่วงหนูอยากอยู่ช่วยชาวบ้านตามที่พ่อเคยบอกถ้าหนูเสียไปแล้วใครจะช่วยชาวบ้านล่ะจ๊ะลูกช่วยมาเยอะแล้วปล่อยให้เขาได้ช่วยเหลือตัวเองในแบบของเขาเถอะก็ได้จ้ะพ่อหลังจากปลดปล่อยกุมารทองซึ่งเป็นลูกชายของตัวเองแล้วไม่นานนักฤทธิ์ก็ล้มป่วยและสิ้นลมในคืนหนึ่งก่อนตายนั้นเขาได้สั่งให้ชาวบ้านที่นับถือเขานำศพของเขาไปฝังไว้ข้างๆหลุมศพของพุทธซ้อนและในหลุมศพของเขานั้นให้นำสิ่งของในห่อผ้าที่เขาห่อไว้อย่างดีแล้วนอนกอดไว้จนสิ้นลมซึ่งนั่นก็คือซากศพของลูกชายที่เขาได้ผ่าออกจากท้องของพุทธซ้อนและได้นำมาทำเป็นกุมารทองนั้นฝังลงไปในหลุมศพเดียวกับเขาด้วยชาวบ้านคนนั้นก็ได้ทำตามทุกอย่างและหลุมศพของฤทธิ์ก็ได้อยู่เคียงคู่กับหลุมศพของพุทธซ้อนในป่าช้าแห่งนั้นตลอดไป